รงการบรรพชาสามเณร100 รูปครบรอบ1 ปีวัดภาวนาโซลประเทศเกาหลีใต้ระหว่างวันที่1 ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562บรรยากาศแห่งความสุขกำลังโอบล้อมดวงใจของผู้มีบุญวัดภาวนาโซลและพุทธศาสนิกชนชาวเกาหลีใต้เนื่องจากในปีนี้กุลบุตรจำนวนมากเปิดโอกาสให้ตนเองได้เข้ามาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการบรรพชาเป็นสามเณรซึ่งถือเป็นการจัดบรรพชาหมู่ในพระพุทธศาสนาเถรวาทครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้โดยพิธีปลงผมนาคธรรมทายาทถูกจัดขึ้นณวัดซิมวอนท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามที่อบอวลไปด้วยความอิ่มเอมใจของคณะญาติมิตรและยิ่งปีติใจเมื่อคณะสงฆ์ในประเทศเกาหลีใต้ร่วมกับคณะสงฆ์ไทยให้ความเมตตาตัดปลอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทเป็นปฐมฤกษ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนำความภาคภูมิใจมาสู่นาคธรรมทายาทเป็นอย่างยิ่งพิธีตัดปลอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทนั้นเป็นก้าวแรกของการก้าวเข้าสู่การบรรพชาเป็นภาพที่นำมาซึ่งความชุ่มชื่นเย็นใจในบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่จะได้ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวคงอยู่คู่แผ่นดินเกาหลีใต้ต่อไปณเบื้องหน้าพระประธานพระธรรมกายที่เพียบพร้อมด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการภายในวัดภาวนาโซลได้ยังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาให้ยิ่งอย่างรากลึกในทุกวันนี้ทุกท่านต่างเดินทางมาก็เพื่อร่วมประกอบพิธีขอขมามอบผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาทโดยพระวิเทศภาวนาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเมตตาเป็นประธานสงฆ์ทุกช่วงเวลาตลอดพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความปลื้มปีตินับเป็นพุทธประเพณีอันงดงามที่ยังจิตใจของพุทธศาสนิกชนและเหล่าญาติมิตรให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความอิ่มเอมใจพิธีกรรมยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อนาคธรรมทายาทแปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วทุกท่านได้สำรวมใจตนและใช้ช่วงเวลานี้รำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบิดามารดาผู้ให้กำเนิดแม้การบวชครั้งนี้จะเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจจริงที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาและเพื่อการจันโลมพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ข
ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกินการบรรพชาเป็นสามเณรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าดังนั้นในทุกขั้นตอนจึงเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นับเป็นช่วงเวลาที่พิเศษและงดงามเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านจะได้ยกตนจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยได้สร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ไว้ในชีวิตพิธีกรรมครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระวิเทศภาวนาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นพระอุปชาในทุกขั้นตอนดำเนินไปด้วยความบริสุทธิ์และสูงส่งทุกท่านในที่นี้คือผู้มีบุญมากที่ได้ใช้ช่วงเวลาให้ผ่านไปอย่างมีคุณค่าด้วยการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาทั้งยังได้เปิดโอกาสให้ตนเองได้เข้ามาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดการบรรพชาในพระพุทธศาสนาเปิดกว้างสำหรับชนทุกเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์เพราะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้ามาสัมผัสและนำไปใช้ได้จริงเพื่อการดำเนินชีวิตอย่างสันติและงดงามการตัดสินใจเข้ามาบรรพชาในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสร้างบุญใหญ่ไว้เป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองแล้วยังเป็นไปเพื่อการสืบทอดซึ่งพระธรรมคำสอนอันล้ำค่าไว้เป็นแสงสว่างส่องใจชาวโลกให้พ้นจากความมืดมิดทั้งปวงกระแสแห่งบุญกำลังแผ่ขยายครอบคลุมวัดภาวนาโซเนื่องด้วยเวลานี้สามเณรธรรมทายาทได้ดำเนินตามวัตถุประสงค์ของการบวชอย่างตั้งใจด้วยการบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์และผ่องใสการได้เข้ามาบรรพชาในครั้งนี้แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ทุกรูปก็ได้ทำทุกวินาทีให้ผ่านไปอย่างมีคุณค่าเป็นสามเณรผู้คงวัดปฏิบัติที่งดงามสมคุณค่ากับการได้ครองผ้ากาสาวพัส
ความงดงามในพระพุทธศาสนาได้ปรากฏสู่สายตาชาวเกาหลีใต้เมื่อพระภิกษุวัดภาวนาโซพร้อมด้วยคณะสามเณรธรรมทายาทได้พร้อมใจเดินธรรมยาตรามุ่งหน้าสู่วัดหนึ่งวอนก้าวสู่ย่านชุมชนในกรุงโซลเพื่อโปรดญาติโยมและพุทธศาสนิกชนสองข้างทางให้ได้สร้างบุญใหญ่ด้วยการทอดทัศนาพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนาเพราะการได้เห็นสมณะผู้ประเสริฐถือเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ที่จะยังจิตใจของผู้พบเห็นให้สงบและเป็นสุขได้ภาพอันงดงามนี้ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกบนแผ่นดินแห่งนี้ทั้งยังเป็นการย้ำเตือนใจพุทธศาสนิกชนทุกเชื้อชาติให้ได้เดินตามรอยบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสและมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดตลอดไปพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในเกาหลีใต้เมื่อ 1,600 ปีที่ผ่านมานับเป็นศาสนาหนึ่งที่ชาวเกาหลีใต้จำนวนมากให้ความนับถือก็เนื่องด้วยคำสอนที่งดงามและล้ำค่าของพระพุทธองค์ที่เป็นดั่งแสงสว่างส่องทางชีวิตให้แก่พุทธบริษัท4เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2562 พระครูสมุจรินทร์รัตนวรรณโนเจ้าอาวาสวัดภาวนาโซพร้อมด้วยคณะพระภิกษุและสามเณรธรรมทายาทได้พร้อมใจประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาตึกระลึกถึงเหตุการณ์อัศจรรย์3ประการที่เวียนมาบรรจบกันในวันเพ็ญเดือน 6คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในราตรีนี้ไม่เพียงงดงามด้วยแสงแห่งคมประทีปแต่ยังงดงามด้วยแสงแห่งธรรมะภายในที่พุทธบริษัทตั้งใจปฏิบัติเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชานับเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้และเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทางวัดภาวนาโซที่ได้ร่วมกันสืบทอดคำสอนและเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนาได้อย่างงดงามทุกๆกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นไปเพื่อการเผยแผ่พุทธธรรมคำสอนให้กว้างไกลเพื่อเป็นแสงสว่างส่องใจชาวโลกไปตราบนานเท่านาน